วัสดีครับมารีวิวคูริโอนะครับของตัวมาตารีนะครับอันนี้จะมีชื่อว่า Dark Room นะครับคือคูริโอเนี่ยผมยกให้เป็นคูริโอดาเมจอันดับที่2รองจากวอร์ด้าเลยนะครับอ่าในเรื่องดาเมจนะโดยความสามารถของตัวคูริโออันนี้นะครับเมื่อเราตีตัวทองของตัวมาตารีนะครับเขาจะทิ้งปีกขนนกไว้นะครับที่พื้นอ่าจากนั้นเมื่อเราทำการดีฟิวหรือกดอัลติเม e นะครับมันจะทำการเรียกขนนกที่เราวางไว้ที่พื้นน่ะดึงกลับมานะครับผ่านร่างตัวบอสมาถึงเรานะคือจุดเนี้ยมันจะเป็นดาเมจที่แรงมากเลยนะครับจะเป็นดาเมจ2ต่อนะดาเมจต่อแรกมาจากการตีเอาขนนกวางไว้ที่พื้นต่อมาดาเมจที่2เอามาจากการดีฟิวหรือกดอันตินะครับมันจะทำการดึงขนนกกลับมาอ่ะ พูดแล้วจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเทรนนิ่งไปให้ดูกันเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เล่นยากมากๆเลยนะถ้าเกิดใครที่ไม่เคยลองจับมูฟเมนต์ของตัวมาตาริยะมันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับมันจะดีฟิวแปลกกว่าใครเพื่อนเลยนะโดยการดีฟิวเนี่ยมันไม่ใช่ตั้งรอครับมันเป็นการเอาตัวไปโดนดาเมจนะพุ่งไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวผมขอตั้งบอสก่อนละกันใส่คูริโอเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เรากด F พุ่งแล้วครับนี่แล้วกดตีครับเนี่ยมันจะทิ้งขนนกไว้ที่พื้นนะครับอย่างนี้โดยความสามารถสีแดงของตัวคูริโอนะครับก็จะเพิ่มดาเมจให้กับขนนกนะครับ100%มันจะทิ้งไว้ทั้งหมด6ดอกนะครับ6ขนให้เราตีไปนะครับมันก็จะเป็นดาเมจซ้อนด้วยนะเพราะตอนที่เราปาขนนกไปนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เปลี่ยนธาตุในตัว Element Search ก่อนงั้นเดี๋ยวโดนสายฟ้าปาหัวรัวๆนะตีไปนะครับมันจะเป็นดาเมจซ้อนนะก็คือดาเมจที่เราเอาตีไปนั่นแหละมันจะมีขนนกผ่านล่างบอสนะครับเนี่ยดาเมจก็เลยซ้อนกันเยอะจากนั้นก็ให้เราดูนะครับว่าเราอยู่หลังตัวบอสแล้วหรือยังถ้าเกิดอยู่หลังแล้วให้เราดีฟิวหรือกดอัลติเมทนะครับมันจะดึงขนนกไว้ที่พื้นนะครับมันจะดึงขนนกจากที่พื้นน่ะมาโดนเราแล้วทะลุผ่านล่างบอสไปเลยจุดเนี้ยดาเมจแรงมากเลยนะก็มีแค่นี้นะสำหรับอันติของมาตารินะครับเดี๋ยวเซตที่ผมจะให้เล่นน่ะมันจะเล่นกับเซตสายฟ้านะแล้วเราก็ต้องดีฟิวนะครับไม่ใช่แบบจู่ๆดีฟิวได้เลยนะแบบอย่างนี้นะดาเมจมันก็จะไม่โดนบอสนะโดยอันที่ผมแนะนำนะก็ให้เราทิ้งขนนกไว้สักทางหนึ่งจากนั้นให้เราดีฟิวนะครับดีฟิวให้ตรงหน้าบอสนะจากนั้นตัวละครเราจะดึงตัวกลับมาหลังบอสจะงงไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยตอนดีฟิวก็หันหน้าออกจากตัวบอสเลยนะเสร็จแล้วตัวละครเราถ้าเกิดมันดีฟิวได้มันก็จะดึงตัวละครกลับมาข้างหลังบอสนะครับจากนั้นบอสก็จะโดนขนนกเต็มๆเลยนะในกรณีที่ไม่มีอันตินะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเจดกันเลยสำหรับตัวเจดนะครับก็จะมีเป็น Incineration Thunder Charge Element Surge ของสายฟ้า Thunder Pool Diffuse Solid หรือ Diffuse Aegis และ Backfire นะครับช่องล่างจะใส่เป็นอะไรก็ได้ผมดึงแค่สเตตของตัว Damage กับ Attack เฉยๆมันจะมีเจดหนึ่งที่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือ Incineration นะครับเมื่อเกิดไฮโดรแฟร์นะครับมันจะทำการเพิ่มดาเมจ 25% 10 วิแล้วทีนี้ก็งงไปอีกว่าเราจะเอาน้ำมาจากไหนนะน้ำนะครับจะมาจาก potential นะครับศักยภาพนะอันนี้นะครับเมื่อระเบิดธาตุจะทำการติดน้ำไว้ที่บอสนะครับสำหรับไฟนะครับเอามาจากไหนนะครับเอามาจาก potential นี้เลยนะครับสกิลไฟเชงนะครับอันนี้เมื่อเรากดสกิลนะการโจมตีครั้งตัดไปของเราจะตีติดไฟนะครับเซตเนี้ย
ถ้าเกิดจะใครที่อยากแรงสุดๆเลยนะผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นวินฟอลทั้งหมดเลยร่วมทางทั้งหมดเลยก็คือมีอยู่2 4 6 8 10 12 14อันนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดทำได้มันแรงมากๆเลยนะโดย off stat นะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็น attack แล้วก็ damage to boss นะครับถ้าเกิดใครที่เล่น off แดง off เดียวนะครับก็ให้ใส่เป็นเพิ่ม damage melee นะครับเพิ่ม damage อาวุธระยะประชิดนะอ่ะแต่เล่น2 off จะแรงกว่าเซตผมก็ไม่ได้ฟูลมีบางเจ็ดที่ไม่ฟูลแล้วกันอ่ะครึ่งหนึ่งฟูลแล้วครึ่งหนึ่งไม่ฟูลนะครับอ่ะก็ไม่งงนะว่าเจ็ดนี้จะทำงานยังไงนะครับเจ็ดอันนี้ทำงานก็มาจากศักยภาพ potential ล้วนๆเลยนะอีกอันนึงครับ diffuse ถ้าเกิดใครที่อยากได้ดาเมจแรงสุดๆเลยนะครับให้ใส่เป็น diffuse agent นะครับมันจะเพิ่มดาเมจ25%เมื่อเราทำการเอ่อ diffuse นะครับแล้วอันนี้นะครับมันก็ diffuse เหมือนกันแต่ว่านี่จะเพิ่มดาเมจ20%ก็อยากได้แรงนะครับไปใช้อันนี้ดีกว่าผมไม่มีสเตตดีๆนะครับผมเลยเอาอันนี้มารีวิวก่อนดีกว่าส่วนของคูริโอนะครับของพิเศษนะสเตตแนะนำนะครับก็จะเป็น attack โจมตี damage to boss เพิ่ม damage ต่อบอส weapon damage bonus เพิ่ม damage อาวุธและสุดท้ายนะครับเป็น skill damage นะส่วนออฟแดงนะครับในคลิปนี้ผมเอามาแค่ออฟเดียวนะครับผมสุ่มอีกอันมันไม่ได้อะดวงไม่ดีนะครับก็จะใช้เป็นพรูมนะครับเพิ่มเป็น2เท่านะครับลิมิตดับเบิลจากที่เรามีขนนก6 ดอกในหน้าเทรนนิ่งนะก็จะกลายเป็น12 ดอกเลยนะครับ12 ขนอันนี้ก็เรียกได้ว่าแรงจัดต่อมาให้ใช้ต่อมาให้ใช้เป็นชุดนะครับอันนี้เพิ่มดาเมจ15%นะออฟแดงใครที่ไม่มีชุดนะครับสามารถใช้กาน้ำแทนได้นะอันนี้นะครับออฟแดงให้เป็นเมื่อเราเลือดไม่เต็มนะครับจะเพิ่มดาเมจตามเลือดที่เสียไปแต่ว่าอันนี้จะแรงกว่านะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูกันเลยนะครับก็ชั้นล่าสุดนะครับเป็นชั้น19นะจะเป็นบอสเทียร์1นะครับมาทีละตัวผมบอกก่อนนะถ้าเกิดใครที่คาดหวังว่าให้ผมเล่นตัวเก่งๆนะหยุดคาดหวังเลยครับผมแค่พอไปรอดเฉยๆนะสำหรับตัวละครตัวเนี้ยผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะมันมีมูฟเมนต์นะแล้วก็มีวิธีนะถ้าเกิดใครไม่มีเอฟนะครับให้เรางัดขึ้นแล้วก็กดเลือกทิศทางแล้วก็ตามด้วยตีนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้เอฟจะง่ายกว่าพยายามอย่าล่วงนะครับถ้าล่วงแล้วมีอันติก็ดีไปนะแบบกดอันติแล้วสกิลมันจะรีนะครับเลยไม่ต้องใช้ moderation แปลเปลี่ยนแปลงก็ได้นะตีไปครับเห็นไหมดาเมจโคตรแรงโดนใบด้วยรอบอสเกิดนะครับให้เราทิ้งขนนกไว้ยิงไว้ละ12 คนจากนั้นกดอันติปุ๊บฮะทำไมเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะมันไม่โดนบอสเมื่อกี้ไม่เป็นไรเอาใหม่โดนใบเลยนะครับด้านนี้ทิ้งผลต่อ12อันทิ้งไว้ละกดอันติเนี่ยได้อันติไว้นะม
มีบางอันไม่โดนไม่เป็นไรบอสตัวเล็กมันก็จะเล่นยากนะ มันจะทำให้โดนยากอะโอ้ยโอ้ยโดนเลยดึงขนนกมา โดนไม่เต็มอีกแล้วไม่เป็นไร ก็ให้โดนให้มากที่สุดอะอ่ะตีไป2 นาทีเลยนะ ผมก็รู้นะครับว่าผมดึงขนนกมันเฉียงหน่อยอ่ะมันก็เลยโดนไม่เต็มนะอ่ะก็ได้แค่นี้แล้วครับจะสังเกตว่าตอนที่มีขนนก12 ขนนะครับ มันจะเปลี่ยนวิธีการดีฟิวสายฟ้าหน่อยนะ ก็ให้เราตีวางขนนกไว้ที่พื้นนะครับ ตีตัวทอง4 ครั้งอ่ะมันก็จะทิ้งไว้รอบละ3ก็ตี4 ทีนะครับ ก็ได้12ละจากนั้นก็ให้เรากดอันติหรือดีฟิวให้ได้นะครับ มันจะดึงขนนกกลับมา นี่นะครับสำหรับออฟแดงออฟนี้นะแล้วลองเล่นกันดูนะครับ แรงนะแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายกดอันติดูดเลือดไม่ต้องกลัวตายด้วย